สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับเรานักศึกษานะครับนักเรียนนักศึกษานัก DIY นะครับแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบการเขียนโปรแกรมนะครับช่องผมนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับว่าการอินสปายเทคนิควิธีการต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม Arduino นะครับคือที่เราลงไว้เนี่ยนะครับคือระดับที่พื้นฐานที่สุดที่ทุกท่านควรจะทราบนะครับ ทุกท่านเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยจะต้องไปแตกยอดเพิ่มขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าการเขียนโปรแกรม Arduino เนี่ยมันไม่มีขีดสุดนะครับมันไม่มีขีดจำกัดมันสามารถทำอะไรก็ได้ควบคุมอะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในโลกใบนี้ที่มนุษย์ใช้งานหรือจะให้สัตว์เลี้ยงใช้งานก็ได้หรือจะควบคุมระบบบริหารจัดการพืชผักสวนครัวของเราระบบบริหารจัดการพลังงานได้หมดทุกอย่างนะครับด้วยเทคนิคการ Input เป็นแรงดันนะครับด้วยเทคนิคการใช้ควบคุมแบบปุ่มหรือจะให้ควบคุมอัตโนมัติแบบมีเงื่อนไขที่มนุษย์ define ได้เองนะครับอันนี้ยังไม่ใช่ถึงขั้น AI นะครับเขาเรียกว่าระบบอัตโนมัติ AI เนี่ยมันก็จะมีระบบที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกแต่กว่าจะเป็น AI ได้เนี่ยนะครับมันก็จะต้องถูก define มาโดยมนุษย์ก่อนนะครับ AI ไม่มีทางรู้ได้ว่าอันนี้คือหน้าคนนะครับที่เวลาเราเดินเข้าไปในโรงเรียนใช่ไหมมันจะมีระบบสแกนใบหน้าแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้เวลาปิดแมสเนี่ยยังรู้เลยว่าใครนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย AI เนี่ยก็ถูก define มาโดยเฉพาะ define มาโดยมนุษย์นะครับซึ่งมันมีมานานแล้วนะครับ AI เนี่ยมันอยู่กับเรามานานแล้วแล้วก็เขาก็ใช้วิธีการเก็บล็อกของไฟล์ผ่านพวกเราใช้งานนี่แหละนะครับเวลาเราจะไปล็อกอินเว็บต่างๆนะมันก็จะถามเราอันไหนคือเสาไฟอันไหนคือรถอันไหนคือเรือเนี่ยมันก็จะถามเรานั่นแหละคือ AI มันก็เริ่มเรียนรู้จากมนุษย์ว่าโครงสร้างอัลกอริทึมสีแบบนี้นะครับเป็นเสาไฟฟ้าเป็นรถยนต์เป็นผักเป็นหน้าคนนะครับอัลกอริทึมแบบนี้นะครับเป็นหนวดลองลบหนวดออกไปสิจะเหลือหน้าตาแบบไหนมันก็เพิ่มสกินเชดตรงเนี้ยนะครับเข้ามาเสริมนะครับพวกนี้คืออัลกอริทึมที่สูงขึ้นไปอีกนะครับการที่จะเข้าใจระบบขั้นสูงขั้นสุดยอดได้เนี่ยนะครับเราจะต้องเข้าใจระบบแค่วงจรเล็กๆก่อนนะครับเพราะว่าการควบคุมระบบขั้นสูงมันก็คือเริ่มมาจากวงจรเล็กๆนะครับเริ่มจากทรานซิสเตอร์หรือตัวต้านทานแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับเราถึงจะเขียนโปรแกรมออกมาได้นะครับก็คือเวลาเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็จะเขียนผ่าน MCU อะไรต่างๆนะครับควบคุมสัญญาณ on off นะครับบางอุปกรณ์ควบคุมเป็นสัญญาณพันบางอุปกรณ์ควบคุมเป็นสัญญาณ Serial Data ที่ต่อกันยาวเปรี้ยดเลยนะครับที่มีการสื่อสารกันแบบว่า100,000 กิโลบิตเปอร์เซกอะไรแบบเนี้ยมันจะปิดเลยนะครับแม้กระทั่งนะครับ UPS ที่มีการ define ชิปมาโดยเฉพาะเนี่ยก็ถูกเขียนโปรแกรมเป็น Serial Bus นะครับจะเขียนเป็นสัญญาณพันเพียวๆก็ได้ปิ๊บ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 ก็ได้จะเขียนสดๆก็ได้หรือจะเขียนแบบ Serial Data ก็ได้นะครับทำได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะให้ทุกท่านเนี่ยไปแตกยอดเอานะครับผมคนเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำพวกนี้ได้ครอบคลุมหรอกนะครับแต่ว่าช่องผมเนี่ยจะเป็นพื้นฐานที่ใครมาเรียนก็เรียนไปนะครับก็เอาไปแตกยอดกันเอานะครับนักเรียนนักศึกษาถ้ามีเวลาก็ศึกษากันไปให้สุดไปเลยนะสร้างยานอวกาศเลยนะประเทศไทยสร้างได้ไหมนะครับผมว่าสร้างได้นะสร้างเครื่องบินพวกเราก็สร้างได้นะควบคุมระยะไกลยังทำได้เลยนะครับถ้าเราลงมือปฏิบัติจริงและถ้ามีเวลามากพอด้วยนะของพวกนี้นะครับมันใช้เวลานะครับในการศึกษาเวลาในการทดลองทุกอย่างเลยนะครับในโลกของเราเนี่ยกว่าที่จะมาเป็นทรานซิสเตอร์ให้เราใช้เนี่ยนะครับมันถูกกำเนิดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ยุคก่อนปู่ย่าตายายเราซะอีกนะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยถูกผลิตมามันก่อนที่จะผลิตสำเร็จด้วยก่อนที่จะผลิตสำเร็จเนี่ยนะครับมันถูกคิดค้นมาแล้วเป็น100 ปีนะครับแม้กระทั่งตัวเลขหนึ่งเนี่ยอาราบิกเนี่ยนะครับคุณคิดว่ามีคนสร้างแบบชนิดที่เจาะจงหรือไม่เจาะจงนะครับตัวเลขแบบอาราบิกเนี่ยมันถูกคิดค้นมานะครับเขาถูกวางแผนมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยยังมีมากเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็คือสาเหตุว่าทำไมเนี่ยนะครับติดตั้ง Arduino กับESP8266 หรือ ASP32 นะครับ
กับ Blink นะครับไม่ผ่านนะครับเพราะอะไรนะครับจริงๆมันคือเส้นผมบางภูเขานะครับที่หลายคนยังไม่รู้ปัญหานะครับไม่ได้เกิดจากโค้ดที่ผมตั้งต้นไว้ให้ปัญหามันไม่ได้เกิดจาก Blink นะครับปัญหามันไม่ได้เกิดจากบอร์ด Arduino ที่เราซื้อมานะครับปัญหาไม่ได้เกิดจากระบบคลาวด์ระบบอินเทอร์เน็ตบ้านเลยนะครับระบบอินเทอร์เน็ตบ้านอาจจะมีผลนะครับถ้าเป็นตามโรงเรียนเนี่ยถ้ามีการล็อกอินผ่านระบบ Authentication เนี่ยพวกนี้จะไม่รองรับจะต้องเป็น Wi-Fi Hotspot แบบ 2.4G นะครับหรือบางอุปกรณ์อาจจะต้องใช้ 5G อะไรก็ได้แต่พื้นฐานเนี่ย 2.4G ก็พอก็มีเพื่อนๆถามผมว่ามันสามารถควบคุมอะไรได้บ้างนะครับอันนี้คือผมจะรวบรวมคอมเมนต์แต่ว่าผมจะไม่ได้เอาคอมเมนต์มาโชว์นะแต่หมายถึงว่าผมรวบรวมคอมเมนต์จาก1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ผมลงไปเนี่ยนะครับแล้วเกิดฟีดแบ็กกลับมาเนี่ยถือว่าฟีดแบ็กดีผู้ที่สนใจเยอะมากนะครับมีผู้เริ่มมาศึกษาเล่าเรียนเนี่ยนะครับเป็น10,000-20,000 วิวแล้วมั้งตอนนี้นะครับเรื่องการสมัครใช้งานนะครับสมัครใช้งานยากที่สุดการลงโปรแกรมเนี่ยยากที่สุดการโคดดิ้งเนี่ยไม่ยากนะครับถ้าเราวางแพลตฟอร์มของโปรแกรมนะครับวางไลบรารีเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไปหาโค้ดตามอินเทอร์เน็ตมานะครับมาก๊อปวางเนี่ยเปลี่ยนค่าอัลกอริทึมนิดๆหน่อยๆเวลา execute มาก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับผ่านเลยแต่จะทำงานไม่ได้เลยถ้าท่านไม่เข้าใจ component นะครับเรื่องทรานซิสเตอร์เรื่องตัวฐานท่านก็ต้องเข้าใจด้วยนะไม่ใช่ว่าท่านจะศึกษาแต่โค้ดนะครับเขียนโค้ดอะไรก็ได้ลงมาปุ๊บแต่ท่านไม่รู้วงจรไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับวงจรไฟฟ้าเบื้องต้นก็คือมันจะไหลของกระแสบวกลงกราวนะครับกระแสเข้มข้นสูงนะแรงจ่ายเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นสูงมากควบคุมลงกราวได้ยากต้องใช้ตัวต้านทานพูอัพพูดาวนะครับก็ไปเก็บเรื่องตัวต้านทานพูอัพพูดาวเรื่องทรานซิสเตอร์นะครับวงจรพุทพูนะครับก็ต้องไปเก็บตั้งแต่เหนี่ยวนำลำโพงแล้วก็จะมีถ้าใครดูจบมันจะเหนี่ยวนำแสงได้ด้วยนะครับตุ่มนึกออกไหมครับมันสามารถแม้กระทั่งไฟเวทีที่เราไปดูตามเครื่องดนตรีเขาใช้หลักการนี้นะเขาใช้สัญญาณเสียงนะครับมา analyze เป็นสัญญาณ punch นะครับแล้วก็ไปเหนี่ยวนำพวกทรานซิสเตอร์ MOSFET หรือ IGBT เหนี่ยวนำเครื่องเสียงที่สมมุติว่าหลอดไฟตัวนั้นมันกิน100โวลต์มันจะต้องกำเนิดจาก4โวลต์5โวลต์เนี่ยทำยังไงมันถึงจะเหนี่ยวนำไฟ100โวลต์ให้กระพริบได้เห็นไหมมันน่าสนุกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานเนี่ยเรื่องทรานซิสเตอร์กับตัวต้านทานพูอัพพูดาวเนี่ยคือสุดยอดนะครับเข้าใจตรงนี้ให้ถ่องแท้นะครับแล้วก็ค่อยไปเก็บรายละเอียดตัวอื่นนะครับเรื่องการควบคุมสวิตช์นะครับสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยมันก็คือสัญญาณพันพื้นฐานนะครับเรื่อง Boost Converter เรื่อง PFC ตัวแปรสร้างพลังงานเนี่ยไปเก็บให้ละเอียดเลยนะครับบางทีนะครับเราอาจจะข้ามขั้นตอนอะไรไปแค่นิดเดียวนะครับมันก็จะลงโปรแกรมไม่ผ่านยกตัวอย่างที่ผมเจอหลายๆท่านนะครับที่ส่งข้อมูลมาปรึกษานะครับส่งมาประมาณ100คนเนี่ยให้ผมช่วยแก้นะครับผมก็แก้ให้หมด100คนแต่ว่าเราแก้ให้ได้ไม่ตลอดนะครับผมขออย่างนี้ได้ไหมนะครับใครที่ทำได้ก็ไปช่วยเพื่อนนะครับนักเรียนนักศึกษาคนไหนทำได้ไปช่วยเพื่อนนะครับไม่ใช่มาถามผมนะครับผมเป็นคนone to many นึกออกไหมเนี่ยคือ1สอน100 1บอก100นึกออกไหมแต่ถ้า100คนสงสัยแล้วมาถาม1นึกออกไหมไอ้1คนเนี่ยจะต้องตอบถึง100คำถามแต่ผมเชื่อว่ามันมี100คนเนี่ยมันจะไม่เข้าใจแค่ประมาณสัก5คนที่ทำไม่ได้เอาอย่างนี้ไหมก็คือ95คนน่ะช่วยบอก5คนนั้นหน่อยก็คือช่วยบอกเขานะครับเหมือนกับว่าผมเองเนี่ยเขาเรียกว่าoneนะครับone to many one to พวก you นะครับคือ one to many นะครับ one to manyตอบ many เหนื่อยนะครับผมต้องสร้าง AI ขึ้นมาตอบใช่ไหมผมต้องลงทุนแบบ100 ล้านสร้าง AI ขึ้นมาตอบพวกเราใช่ไหมไม่ใช่นะครับพวกนี้เราเรียกว่าการ inspire ช่องทางนะครับวิธีการก็คือเราอาจจะมีเพื่อนเราที่ทำได้ก็ไปขอความช่วยเหลือซะนะครับผมเองสมัยเรียนเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจอะไรหมดนะครับผมก็ถามครูบาอาจารย์เข้าห้องสมุดศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองถามเพื่อนบางทีอยู่หอพักนะครับเพื่อนที่เป็นช่างไฟฟ้ามันมีหนังสือเรื่องไฟฟ้าอยู่ก็หยิบมาอ่านนะครับนั่นก็คือเทคนิควิธีการเรียนรู้ของเรา
นะครับมันมีช่องทางการหาความรู้มากมายแล้วก็ Google Search ก็เยอะนะครับต่างประเทศที่ทำไว้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยข้อมูลมหาศาลเลยนะครับเป็นความรู้เนี่ยมันเป็นอนันต์มากนะครับ Google นะครับไม่ว่าจะเป็น Google หรอกแค่ YouTube เนี่ยแค่ตั้งใจดูเนี่ยแค่ขยันดูนี่ก็ผมบอกเลยว่านะครับตั้งใจดู1วันเลยนะครับกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับเอา1วันเลยนะต่ออาทิตย์เนี่ยสมมุติว่า1วันต่ออาทิตย์คุณจะดูช่องใครก็ได้นะครับไม่ใช่ช่องผมอย่างเดียวนะไปดูช่องพี่ๆท่านอื่นที่เป็นช่างอะไรเยอะแยะเลยนะครับที่เขาลงไว้ดูแค่ช่องนั้นช่องเดียวหรือดูผสมผสานกันนะครับวันเดียวเลยนะเราทุ่มเท1อาทิตย์ต่อวันนะวันอาทิตย์ไม่ต้องไปไหนเลยวันอาทิตย์เพื่อนชวนเที่ยวไม่ต้องไปเที่ยวนะไปเที่ยวทำไมเสียตังค์นะครับเอาเรียนก่อนนะครับจะไปเที่ยวใช่ไหมเดี๋ยวขอเป็นช่วงบ่าย3นะเดี๋ยวช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงขอเรียน YouTube นิดนึงนะครับตั้งใจดูเลยแล้วก็เอาปากกาขึ้นมาเลคเชอร์ไว้นะครับจำเนี่ยจะดีกว่าจดนะครับจำไม่หมดนะครับจดดีกว่านะครับจำดีกว่าจดนะครับเพราะว่าเวลาเราจำเนี่ยเราเดินไปไหนมันไม่ต้องพกกระดาษนึกออกไหมแต่ถ้าจำไม่หมดล่ะนะครับสิ่งเดียวเลยเราก็ต้องจดนะครับเห็นไหมข้างฝาข้างหลังนะครับเทคนิคการเรียนรู้นะครับพวกนั้นเต็มไปด้วย Data Sheet ที่ผมไม่อยากจำนะครับแต่ผมเอาสมองไปจำอย่างอื่นแต่ไอ้พวกเนี้ยผมเห็นมันทุกวันเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันจำได้อัตโนมัตินี่คือเทคนิควิธีการเรียนนะครับคราวนี้เวลาเราเรียนเนี่ยนะครับผมจะบอกให้แนวทางนะครับแบบนี้สนุกนะครับเคยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขามาปรึกษาเรื่องการลงอะไรเงี้ยแหละผมก็อินสปายเขาจนเขาทำได้นะครับเขาทำได้เองนะผมบอกว่ามันอาจจะติดอยู่ที่ security อะไรสักตัวหรือเปล่านะครับมันอาจจะติดอยู่ที่ security อะไรสักตัวเช่นเราไปเซฟArduino Library ไว้ใน OneDrive นะครับยกตัวอย่างเช่น Windows 10 ที่เราไปซื้อมาสมมุติถ้าเราไปซื้อคอมมาใหม่นึกออกไหมบางทีช่างคอมเขาไม่ได้แบ่ง partition เป็น Drive C Drive D ให้เรานะครับเขาแบ่งเป็นแค่ Drive C ให้เราเวลาที่เขาเก็บเนี่ยนะครับพื้นฐานเลยมันจะเก็บอยู่ในโฟลเดอร์ OneDrive นะครับถ้าเราบางทีเราไม่ได้ตั้งออกมาแต่ถ้าเราตั้งออกมาเนี่ยมันจะเก็บเราสามารถเก็บ D Desktop นะ D Document D Download เนี่ยสามารถตั้ง default folder เนี่ยไว้บนได้ดีได้นะครับแล้วได้ดีเนี่ยมันไม่มี security ซับซ้อนนะครับเราลง library อะไรไปเราลงไฟล์ Arduino ไปก็คือมันก็ process ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันติดอยู่ที่ security อย่างเดียวนะในการลงไม่ผ่านนะครับยกตัวอย่างอะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ESP8266 นะครับกับBlink ก่อนนะยกตัวอย่างคนนี้นะก็คือน้องไทเกอร์นะผมเรียกชื่อตามโฟลเดอร์คอมที่เขาตั้งคนนี้ก็ปรึกษามานานแล้วล่ะนะครับช่วงแรกๆเลยนะครับประมาณต้นปีนะครับเขาติดตั้งตามสูตรเป๊ะเลยนะครับผมลง library Blink Simple แล้วครับผมลงESP8266 แล้วครับมันจะเป็น library ใช่ไหมที่เราศึกษากันมานะถ้าดูตามคลิปมันจะมีบอกแต่นะหารู้ไหมว่า default folder เวลาที่เราลง Arduino เนี่ยบางทีมันไปเลือกลงที่ document นะครับ document ถูกนะครับถ้าลง document ก็ไม่ผิดแต่ใน document นะครับมันดันไปอยู่ใน OneDrive เห็นไหมครับ OneDrive เนี่ยนะครับเป็นโฟลเดอร์ security ที่แฮกไม่ได้ใครที่เซฟงานอยู่ที่ OneDrive แต่ไม่ได้ซิงค์งานขึ้นเน็ตนะครับแต่เซฟไว้ในโฟลเดอร์ OneDrive ถ้าวันใดวันหนึ่งโฟลเดอร์ Windows มันล่มนะครับแล้วช่างไม่สามารถที่จะ access แล้วดันล็อกพาสเวิร์ดด้วยล็อกพาสเวิร์ดแบบอีเมลนะไม่ได้ล็อกพาสเวิร์ดแบบที่เป็นพินไม่ได้ล็อกพาสเวิร์ดแบบที่เป็นคีย์พาสเวิร์ดเหมือนดั้งเดิมนะบางคนล็อกแบบพินบางคนล็อกแบบพาสเวิร์ดอีเมลนะครับถ้าเรามาเซฟงานไว้ใน OneDrive เนี่ยจบเฮนะจะบอกให้ถ้าเราไม่ได้ซิงค์เน็ตเพราะว่าโฟลเดอร์ OneDrive เนี่ยนะครับเป็นโฟลเดอร์ที่เข้ารหัสนะครับป้องกันการแฮกได้นะครับมันปลอดภัยสูงเนี่ยตัวนี้ไม่มีใครแฮกได้หรอกนะครับแต่ก็อาจจะมีแฮกได้อาจจะคนรู้โค้ดนะครับแต่คนธรรมดาเนี่ยแฮกไม่ได้แน่อันนี้ปลอดภัยสูงแต่ก็เสี่ยงภัยสูงเหมือนกันนะครับในเรื่องของถ้าฮาร์ดแวร์เราวันหนึ่งเนี่ยมันทำให้ Windows ล่มแล้วดันไปล็อกรหัสอีเมลเป็นพาสเวิร์ดเข้าเครื่องเราดันไปล็อกพินเป็นพาสเวิร์ดเข้าเครื่องช่างไม่สามารถเจาะได้นะครับช่างจะไม่สามารถก๊อปไฟล์OneDriveออกมาได้นะOneDriveเนี่ยเป็นไฟล์เข้ารหัสใช้โค้ดคอมมานด์ไลน์เข้าไปก๊อปปี้ไม่ได้ก๊อปมาได้ก็ก๊อปมาได้งั้นแหละนะครับแต่มันไม่มีไฟล์ออกมา
นะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วเราจะแก้ไขยังไงก็คือในตัวเมนูไฟล์ของ Arduino นะครับอย่างแถวๆเนี้ยนะครับเมนูไฟล์หรือ edit นี่แหละนะครับเนี่ยผมชี้ให้ดูนะเมนูไฟล์หรือ edit เนี่ยมันจะมีการให้ตั้งค่าว่าdefault folder ของ Arduino library จะให้ไปเก็บที่ไหนนี่แหละไอ้ตรงนี้แหละลองไปหาดูนะครับพอเราเปลี่ยนที่เก็บแล้วเราก็เริ่มกระบวนการใหม่เราเริ่มลง ESP8266 Wi-Fi ใหม่เราลงBing Simple ใหม่แต่ไม่ต้องลง Arduino ใหม่นะหมายถึงว่าแค่ลงแค่ library เดี๋ยวมันก็วิ่งเข้าไปที่ target folder ที่ได้ดีได้ document อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ได้ OneDrive ที่ไม่ใช่ OneDrive ที่ไม่ใช่ Google Drive นะครับเพราะว่าไฟล์พวกนี้เป็นไฟล์เข้ารหัสนะครับเวลาเราเขียนโปรแกรมมันจะต้องมีการ execute code แล้ว Windows เขามองว่าการเขียนโปรแกรมไฟล์ที่มีการเข้ารหัสอะไรแบบนี้เขามองว่าเป็นความเสี่ยงเขาก็เลยไม่ให้เรา execute ไงนะมันติดอยู่ที่ security ของ Windows นะมันไม่ได้เกี่ยวกับ Arduino เลยโอเคนะจบไปนะเกี่ยวกับการเก็บ target แบบนี้ลงในวันไดนะไปเช็คนะของแต่ละคนนะของอีกท่านหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะอันเดียวกันของอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าฟ้องแบบนี้คืออะไร Bring Simple ESP8266.h no such file or library นะครับอันนี้น่าจะเกิดจากการไม่ได้ลง Bring Simple นะครับ library นะครับก็ตามคลิปเลยนะครับมันจะมีบอกหรือลงไปแล้วลงไม่ผ่านแต่มันไม่ยอมแจ้งเราว่าลงไม่ได้ก็จะเกิดในกรณีเดียวกันเลยคืออะไรรู้ไหมเกิดจากในกรณีเดียวกันว่าคือเราเวลาลงเนี่ยไฟล์ library เราไปอยู่ใน OneDrive นะครับมันก็เกิดกรณีเดียวกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราเซฟไฟล์หรือเวลาเราลง library นะครับต้องตั้ง target ไฟล์ตั้งอยู่ในนี้นะครับไฟล์นะครับอยู่ในเมนูไฟล์นี่แหละนะไฟล์แล้วก็มันจะมีบอกนะครับมันจะคล้ายๆตอนตั้งนามสกุลที่โหลด library เลยนะครับอยู่แถวนั้นแหละนะครับลองอ่านดูนะครับเราเรียกว่าdefault target library อะไรทักอย่างนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับมีติดแค่อันนี้เดียวนะครับเอาไปดูของอีกท่านหนึ่งนะครับคนนี้ก็นานแล้วท่านนี้มาปรึกษาเรื่องตอนที่ Blink เวอร์ชัน1มันปิดกิจการBlink เวอร์ชัน1ไม่ใช่ปิดกิจการBlink เวอร์ชัน1เขาปิดการให้บริการแล้วเขาจะโอนถ่ายไปให้อีกบริษัทหนึ่งที่เป็น Blink เวอร์ชัน2นึกออกไหมครับท่านนี้นะครับเขียนโปรแกรมควบคุมการให้น้ำต้นไม้ไว้ที่ผมจำได้ดีเลยนะครับมาปรึกษาผมบอกว่ามันก็ปกตินะครับพี่แต่ตอนแรกผมยังไม่ได้เข้า Blink เวอร์ชัน1นะของผมทำเป็นรถบังคับไว้แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปเช็คนะครับของท่านนี้คือทำรดน้ำต้นไม้ไว้โอเคนะครับพอร่วมกันแก้ปัญหาไปปัญหามาก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมเป็นกับคอมของพี่เขานะครับเป็นกับคอมของพี่เขาก็ลองไปทำเทคนิคเดียวกันเลยนะกับคอมเครื่องอื่นนะครับใช้ได้ปกติเลยสามารถ encode ไฟล์ได้สามารถสั่งการได้อะไรเรียบร้อยสรุปแล้วก็คือเป็นที่ Windows นะครับไฟล์เราอาจจะมีปัญหานะครับก็ทำการลง Windows ใหม่ใครลงไม่เป็นก็ศึกษาเพิ่มทำไม่เป็นก็ยกไปให้ร้านคอมนะครับเดี๋ยวทำให้หรือถ้าใครอยู่ในกรุงเทพนะครับจะขี่รถมาร้านให้ผมตั้งให้เลยก็ได้นะครับก็500 บาทเท่านั้นเองไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะนะครับเป็นค่าบริการอะไรประมาณนั้นขี่รถมาเลยนะครับขอแมปเลยพี่ครับพี่อยู่ในกรุงเทพเปล่าพี่ผมขอแมปหน่อยเดี๋ยวผมขับรถไปเลยมาเดี๋ยวจัดให้นะครับคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับประมาณนั้นโอเคอันนี้ก็คือเป็นที่คอมนะบางทีแบบนี้ก็คือเป็นที่คอมนะครับก็อาจจะต้องล้าง Windows แล้วทำการเซตระบบใหม่บางทีคอมบางท่านเนี่ยลงไลบรารีเกมเยอะมากบางคนถึงขนาดสร้างเกมเองบางคนนะก็ศึกษาเรื่องการทำเกมทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเป็นเครื่องนักเรียนนักศึกษาเนี่ยบางทีมันโชคโชนแล้วไลบรารีมันอีลูตูนางหมดไฟล์ระบบอัลกอริทึมของไฟล์ซิสเต็มของ Windows มันเริ่มมีปัญหาแล้วไงมันก็จะมีปัญหากับการเขียนโปรแกรมเพราะฉะนั้นการลง Windows ใหม่ก็น่าจะเป็นคำตอบได้นะครับโอเคไปอีกท่านหนึ่งนะครับท่านนี้เพิ่งมาเมื่อวานนะครับไม่มีอะไรต้องเซ็นเซอร์นะครับพวกนี้ถูกหมดแล้วนะครับ Arduino เนี่ยไม่ว่าจะใช้เวอร์ชัน 1.8 หรือ 2.0 หรือ 1.8 ใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่มีผลแต่ไปดูนี่นะครับของเขาคือ some file could not be cleared please close all app นะครับตัวนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับตัวนี้นะครับผมดูหน้าตาเนี่ยนะครับน่าจะเป็น Windows 11 นะครับตัวนี้นะ Windows 11 เราสังเกตจากบาร์มันจะอยู่ตรงกลาง
นะครับถ้าเป็น Windows 10 บาร์มันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับแต่มันตั้งได้ไงแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนนะแต่สไตล์ผมเนี่ยผมว่า Windows 10 เนี่ยสวยที่สุดดีที่สุดเขาบอกว่าลง CH3C1 แล้วลงไม่ผ่านนะครับน่าจะติด Security ของ Windows อีกอันนึงนะครับที่เรามองข้ามไปเราเรียกว่า Control Access User นะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับมันอยู่ใน Control Panel Search ครับ Control Panel นะผมย่อหน้าตาให้ใหญ่นะครับถ้าเราเข้าไปใน Control Panel เนี่ยนะครับเขาจะอยู่ใน User Account นะครับแล้วก็อยู่ใน Change User Access Control Setting นะครับตรงนี้นะเมนูนี้เข้ามาแล้วจะอยู่ในเมนูนี้นะครับChange User Account Control Setting นะครับบางท่านเนี่ยนะครับเวลาที่ติดตั้ง Windows ใหม่ๆเนี่ยนะครับจะอยู่ระดับ3นะครับจะอยู่ระดับ3ทุกคนเลยตัวเนี้ยมันจะทำให้จะไม่สามารถลงโปรแกรมได้อย่างที่โปรแกรมต้องการนะครับบางทีโปรแกรมเนี่ยเขาจะลงเนี่ยเขาจะสับเน็กให้เราเลยสุดปุ๊บแต่ถ้า Control Access User ตัวเนี้ยโปรแกรมจะไม่สามารถเลื่อนสเต็ปต่อไปได้นะครับจนกว่าเราจะกด Accept คือเราจะต้องเป็นคนยอมรับการลงโปรแกรมตัวนั้นให้กับเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เลื่อนลงให้สุดนะครับตรงนี้เลื่อนลงให้สุดไม่มีปัญหาเมนูตรงนี้สามารถป้องกัน ransomware ได้นะครับเห็นเมนูแบบนี้นะครับมันคือของดีนะครับแต่จริงๆก็ควรจะเลื่อนเปิดเอาไว้ด้วยถ้าเกิดเรากลัวไวรัสจริงๆหรือกลัว ransomware จริงๆนะครับก็เปิดไว้แต่เวลาถ้าเราจะลงเนี่ยถ้าเราจะลงอย่าง CH3C1 เนี่ยจะต้องเลื่อนลงหรือแม้กระทั่งเราอาจจะต้องลง Arduino เนี่ยจะต้องเลื่อนลงหรือบางทีลง library ก็อาจจะต้องเลื่อนลงนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่า Control Access User นะครับก็คือป้องกันไม่ให้โปรแกรมอื่นมาโจมตีเครื่องโดยที่เราไม่ได้กดยอมรับนะครับความหมายคือประมาณนี้นะครับแล้วอีกอันนึงนะครับอันนี้น่าจะเป็นที่ตัวนั้นนะแล้วก็น่าจะไม่ได้คลิกขวาเลือก Run Administrator นะครับเวลาที่จะรันโปรแกรมเนี่ยก็แค่คลิกขวาตรงเนี้ยนะครับคลิกขวาเนี่ยแล้วก็เลือก Run Administrator นะครับก็จะลงโปรแกรมได้คนนี้ไม่มีอะไรนะครับผมก็บอกว่าค่อยๆไปจัดลำดับความคิดค่อยๆศึกษาไปนะครับประมาณนั้นอีกคนนึงนะครับคนนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับน่าจะนี่เดี๋ยวเลื่อนให้ดูคนนี้ก็คือเรื่องของ OneDrive นะครับเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรก็คือพูดง่ายๆก็คือให้เราไปเช็คControl User Setting นะครับที่เป็นอยู่ใน Control Panel นะครับอยู่ในIcon User Setting นะครับเลื่อนสเกลลงให้สุดนะครับแล้วก็ไปปรับนะครับ Target Library นะครับไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่ไม่ถูกรักษาความปลอดภัยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าไปเก็บอยู่ใน OneDrive หรือ Google Drive เนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเราอยากจะหอบ Library ตัวนี้ไปที่สำนักงานนะครับไม่ได้นะสำนักงานก็ไปลงใหม่เลยนะครับไปลงใหม่มันทำง่ายนะทำแป๊บเดียวนะครับนอกนั้นก็จะซิงก์กันหมดเลยนะครับคราวนี้ก็จะมา ESP32 บ้างนะครับ ESP32 เนี่ยเขาจะคล้ายกับ ESP826 นะครับแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่โครงสร้างของภาษาเนี่ยถ้าเราใช้เขียนด้วยภาษา C+ จะไม่เปลี่ยนแต่จะเปลี่ยนแค่บางทีเราซื้อบอร์ดมาเราต้อง define port ให้ถูกนะครับเราต้อง define port ให้ถูกอย่างตัวเนี้ยถ้าเป็น ESP32 เนี่ยเวลาเรา define port เนี่ยให้ใช้คำว่า2นะครับหมายความว่าบางทีพอร์ตเขาเขียนว่า D2 แต่เราอย่าไปเขียนว่า D2 นะให้เราเขียนว่า2นะครับการ define port อันนี้สำคัญนะครับบางทีผมก็ไม่รู้หรอกนะครับผมก็เซิร์ช Google นะครับเซิร์ช Google แล้วผมก็จำนะครับแล้วก็ต้องลง library wifi.h กับ wifi client.h นะครับแค่นั้นแล้วก็ blinksimple.esp32 blinksimple esp32 นะไม่ใช่ blinksimple esp826 นะคนละส่วนนะครับเสิร์ชเลยนะครับแล้วก็เวลาเลือกบอร์ดมาพัฒนาเนี่ยให้ใช้คำว่า duit esp32 devkit เวอร์ชัน1นะครับให้เลือกตัวนี้นะครับมีหลายตัวนะครับ esp32 เนี่ยยิ่งทำให้เกือบสับสนใช้คำว่าเกือบสับสนนะครับตามนี้นะแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลด URL นะครับในการกำหนดการบริหารจัดการบอร์ดหรือบอร์ดแมเนเจอร์เนี่ยนะครับก็ให้ใส่เป็นตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม Search Google ก็ได้ Search Google ก็มีนะครับ Search Google
ก็รอ GitHub ตัวนี้ให้ใช้มาจาก2แหล่งเลยก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ส่วนข้างบนจะเป็น ESP8266 นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเวลาเราเสิร์ช ESP32 เนี่ยนะครับตัวเนี้ยนะครับเห็นไหมต้องลง library ตัวนี้นะ ESP32 by Expressive System นะครับให้ลงตัวนี้นะอย่าไปลงตัวบนนะครับลงตัวบนได้ไหมได้ตีกันไหมไม่ตีลง library เยอะไม่ทำให้ตีกันนะไม่เกี่ยวกับการลง library ผมบอกแล้วว่าจะลงได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Windows ของเราขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเราเท่านั้นนะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับระบบของเขาเลยไม่ได้ขึ้นอยู่บางทีไม่ได้ขึ้นอยู่กับบอร์ดที่เราซื้อมาด้วยครับนะครับจำไว้ว่าถ้า Search ESP32 ที่เป็นบอร์ด Manager นะหลังจากที่เราใส่พวก URL ในการโหลด library เนี่ยพวกนี้นะครับเราก็กดโอเคใช่ไหมแล้วเราก็มาเสิร์ชที่บอร์ด Manager เนี่ยมันจะเจอตัวนี้นะครับก็ลงติดตั้งไปในขั้นต้นเนี่ยเวลาศึกษาเนี่ยให้ศึกษาแบบออฟไลน์ก่อนนะครับเอาบอร์ดเนี่ยลองมาสั่งการด้วยอัตโนมัติก่อนให้ on off ก่อนให้ D2 น่ะมันติดดับรีเลย์กี่วิให้เรารู้ว่ามันคอนโทรลแบบนี้นะเราจัดวงจรได้นะครับเราค่อยไปต่อเป็นระบบคลาวด์ไร้สายนะครับหรือใครจะต่อเป็น LCD segment ก็ได้นะครับหรือจะต่อเป็น LCD ที่เป็นsegment ยาวก็ได้นะครับที่เป็น 16:2 นะครับก็ไม่ยากแต่ผมยังไม่ได้ทำไว้เพราะว่าในตรงเนี้ยผมคิดว่าถ้าลงตรงนี้ไปทุกคนติดกันหมดเลยเพราะว่ามันจะมี library เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่ผมทำได้นะครับผมทำได้แล้วก็ต่อไปนะครับเราก็ต้องลง Blink by Vladimir Szymanski นะครับก็เหมือนกันกับ ESP8266 เลยนะครับต้องลงเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลง ESP8266 ก็ลงไว้ก็ได้นะครับ library เยอะไม่ได้ทำให้ชนกันหลังจากนั้นเราก็ตรงนี้เป็นการบังคับนะครับแค่นั้นเองนะครับinput มาแล้วก็ถ้าเรายังไม่มี Wi-Fi ก็ยังไม่ต้องใส่พวกนี้ก็ได้นะครับยังไม่ต้องใส่ก็คือเขียนออฟไลน์ไปก่อนให้เขา on off ได้นะครับค่อยขยับไป Wi-Fi นะครับก็จะเหมือนกันเลยทุกสเต็ปเลยอันนี้แล้วเวลาเรียนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเวลาที่เราศึกษาเนี่ยเราจะเริ่มจากตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปที่ช่องผมนะช่องผมจะมีอยู่นะครับผมแนะนำให้ดูเป็น playlist นะครับplaylist นะBlink Arduino อยู่ที่ไหนอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพุชก่อนนะครับคราวนี้ Blink Arduino เนี่ยเวลาที่ผมทำ list ไว้เนี่ยนะครับ EP 1จะอยู่ข้างล่างนะครับเพราะว่าผมเรียงว่าคือเวลาที่กำหนด playlist เนี่ยมันก็เอาใจยากมากนะว่าเราจะเรียงจากเก่าไปใหม่หรือใหม่ไปเก่าเวลาผมจัดเรียง playlist เนี่ยนะครับผมจะทำให้คนที่เขาติดตามอยู่ตลอดเนี่ยดูง่ายนะครับไม่ได้ทำให้คนที่เข้ามาใหม่ดูง่ายเพราะฉะนั้นถ้าใครติดตามตลอดตั้งแต่ Blink EP 1เนี่ยนะครับเข้ามาใหม่ก็จะเห็นอันใหม่อยู่ข้างบนนะครับแต่คนเก่าเพิ่งเข้ามาจะต้องไปดู EP 1จากข้างล่างนะครับเนี่ยก็คือตัวเนี้ยนะ EP 1นะครับดู EP 1เนี่ยนะครับผมก็จะบอกหมดเลยนะครับนี่คือกระบวนการนะครับหน้าจอที่ผมบอกไว้เป็นภาษาอังกฤษนะครับตามลูกศรเลยนะครับทฤษฎีการบังคับระยะไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ช่างนะครับอันนี้คือคลาสสิกเลยที่ผมย่อยมาให้เหลือแค่นี้ให้ท่านจำหลักการแค่นี้ก่อนนะครับมันจะควบคุมได้อุปกรณ์ทุกอย่างได้บนโลกนี้แม้กระทั่งควบคุมการเปิดปิดคอมจากระยะไกลก็ทำได้นะครับโดยมีเงื่อนไขนะครับจะตั้งคำนวณให้เปิดเป็นเวลายังทำได้เลยนะครับมันทำได้เยอะมากบอกเลยว่าแม้กระทั่งพัดลมนะหรือใครจะทำเรื่องของฟาร์มิ่งนะครับใครที่จะเลี้ยงสัตว์ที่เปิดฟาร์มิ่งใหญ่เลยนะครับบางทีอุปกรณ์พวกนี้นะครับถ้าเราไปไม่ใช่บอกว่าไปจ้างคนอื่นมามันไม่ดีนะหมายถึงว่าถ้าเราอยากจะประหยัดเราอยากจะทำเองนะครับเราสามารถทำระบบระบายความร้อนในฟาร์มได้เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้ทุกอย่างนะครับแต่ถ้าเนื้อบากกว่าแรงก็จ้างบริษัทที่เขาทำอะไรก็ได้ซื้อสำเร็จมาก็ได้มันได้หมดมันสนุกตรงไหนมันสนุกตรงที่ได้ลองผิดลองถูกนะครับบางทีถ้าเราศึกษาแบบเนี้ยคนที่บางคนจะมาขายระบบให้เราเนี่ยเรายังสามารถตรวจสอบได้อีกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ make sense แล้วนะแบบนี้มันไม่น่าจะได้นะแบบนี้มันผิดหลักอะไรแบบนี้เราก็จะไม่ถูกหลอก
ขายว่ามันซื้อมาแล้วจะคุ้มค่าไหมอะไรแบบนี้คือเหมือนกับว่าอันเนี้ยคือย่อยมาให้แล้วนะครับทุกแพลตฟอร์มใช้หลักการนี้หมดนะครับหลักการนี้ก็คืออะไรนะ user นะครับเขียนโค้ดนะครับ execute โค้ดลงบอร์ดนะครับแต่ execute บอร์ดเนี่ยก็สามารถสั่งการอุปกรณ์ได้แต่ยังไม่สามารถบังคับระยะไกลได้นะครับถ้าวันใดวันหนึ่งเจ้าอุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราหรือเราไปอยู่ที่อื่นนะครับเราจะไม่สามารถบังคับระยะไกลได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลงทะเบียนนะครับในการใช้แพลตฟอร์มนะครับในที่นี้ผมใช้ Blink หรืออาจจะมีในอนาคตมีอุปกรณ์มาขายนะครับท่านก็ศึกษาภายใต้หลักการนี้ท่านก็ลงทะเบียนนะครับทำการร่างดีไซน์หน้าวอลหน้าเขาเรียกว่าดีไซน์หน้าแกดเจ็ตนะครับแล้วก็สร้างเอาเทมเพลต ID นะครับไปใส่โค้ดนะครับ execute code เนี่ยมันก็จะควบคุมได้แล้วบอร์ดเนี่ยเวลาที่เขาทำงานเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลให้บนวิดเจ็ตของเราเราก็สามารถที่จะตอบสนองคือกดปุ่มได้หรือว่าอ่านค่าได้อ่านค่าแรงดันนะครับอ่านค่า LED นะครับ LED ก็เป็นปุ่มบนมือถือสีแดงนะครับกำหนดว่าสีแดงตัวนี้ประตูโรงงานเปิดอยู่นะฮะประตูยังไม่ได้ปิดเราก็เช็คได้ละมีคนเปิดประตูบ้านหรือมีคนยกของไปโดยที่เราวางเซ็นเซอร์เอาไว้ก็ทำได้หรือจะสร้างให้มีการนับคนเข้าออกจากร้านวันหนึ่งก็ได้ถ้าใครเป็นอย่างงานอีเวนต์นะครับอยากต้องการนับคนเข้าออกนะครับสามารถมอนิเตอร์ลิงได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะควบคุมอุปกรณ์ได้แบบเรียลไทม์แม้กระทั่งนะครับอุปกรณ์ทำงานได้หรือไม่ได้เนี่ยมันยังรายงานมาให้เราผ่านหน้าจอมือถือได้ด้วยนะครับมันสามารถทำได้เยอะจริงๆนะครับก็เนี่ย EP 1เนี่ยนะครับมีผู้รับชม 20,000 ละ1 ปีตอนแรกที่ผมทำลงมาเนี่ยนะครับลงไปจะมีคนดูหรือเปล่าแต่ผมรู้คำตอบอยู่แล้วนะครับผมรู้คำตอบอยู่แล้วว่าจะต้องมีคนมาดูแน่ๆเพราะว่าเราวางแพทเทิร์นคือเวลาผมวางแพทเทิร์นเนี่ยนะครับสังเกตว่าตั้งแต่ EP 1เนี่ยนะครับผมจะทำเป็น EP นะครับ EP นี้คือ EP ที่13ไหม15นะครับ EP ล่าสุดคือ EP 15 EP เนี้ยคือ EP ที่16จริงๆว่าจะพอลงนิดนึงนะครับเพราะว่าเบสิกมันพอแล้วนะครับพอเข้าใจเรื่องการบังคับระยะไกลเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นเลยนะครับก็จะมี EP ล่าสุดเนี่ยเป็น EP ที่15นะครับเรื่องของเซกเมนต์อ่านค่าแสงนะครับมีคนดู400อยู่นะครับถือว่าพลาดเลยนะครับถือว่าทุกท่านเนี่ยเกือบพลาดแล้วนะครับจริงๆบอกเลยว่า EP เนี้ยนะครับมันคือการสุดยอดของการควบคุมเลยนะครับก็คือสมมุติว่าเราอยากจะกำหนดทิศทางการปิดเปิดของอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับโดยใช้แสงเป็นเงื่อนไขนะครับเราอาจจะทำตัวเซ็นเซอร์แสงเนี่ยนะครับไปแตะไว้ที่ใดที่หนึ่งที่มีแสงชัดเจนนะอย่างเช่นนอกบ้านสมมุติว่าผนังเราตรงนั้นนะครับเราก็ไปติดไว้ตรงนั้นแล้วก็ลากสาย3 โวลต์ 5 โวลต์มาใส่กล่อง MCU หรือกล่อง Arduino ให้เขาอ่านแสงนะครับเขาจะรู้ว่าแสงเข้มหรือน้อยแล้วก็สามารถนำเงื่อนไขแสงตรงนั้นมา define ตามหลักการของเรานะสมมุติว่าแสงมากเนี่ยนะครับก็ให้เงื่อนไขพวกนี้นะครับไปควบคุมอินเวอร์เตอร์ให้ทำงานเต็ม 100% เลยนะครับในวันนั้นทำไปเลยนะครับหรืออาจจะคำนวณเป็นเวลาก็ได้นะครับคำนวณเป็นเวลาก็คือสมมติว่าบ่าย 4 โมงเนี่ยนะครับแสงเริ่มหมดแล้วนะครับเราใช้มาทั้งวันแล้วไงตั้งแต่ 10 โมงจนถึงบ่าย 4 โมงเนี่ยเราพอแล้วมันประหยัดไฟได้แล้วนะครับสั่งชัตดาวน์อินเวอร์เตอร์โดยไร้เงื่อนไขเลยก็ทำได้นะครับทำเป็นเวลาก็ทำได้ใช้ไฟการไฟฟ้าบ้างนะครับใช้อินเวอร์เตอร์บ้างนะครับปิดเปิดเป็นเวลาบางทีถ้ามีเมฆฝนนะครับว่าไหนฤดูฝนหรือมีความชื้นเรายังสามารถนำเงื่อนไขพวกความชื้นอุณหภูมิเนี่ยมาเป็นตัวแปรในการปิดเปิดอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ได้ด้วยอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะผมบอกไว้เลยนะค่าซ่อมเนี่ยแพงกว่าค่าลงทุนการศึกษาการบริหารจัดการพวกนี้นะครับหมายความว่าถ้าเราใช้แบบไม่ได้ตั้งเงื่อนไขอะไรเลยอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับมีการรีโหลดมากแบตก็จะเสื่อมไปแต่ถ้าเราใช้แบบfair value
fair value คืออะไรจริงๆเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยนะครับผมมีข้อมูลเยอะพอดูแหละนะครับเพราะว่าเราซ่อมแล็ปท็อปมาอยู่นะครับเรารู้ว่ามันถูกเก็บไว้ได้นานมากโดยที่ไม่เสื่อมเลยนะผมเคยเก็บแบตลิเธียมนะครับ EP ไหนไม่รู้แหละที่ผมแกะให้ดูผมเก็บไว้นานมากเลยเก็บประจุได้ดีมากนั่นหมายว่าแบตลิเธียมเนี่ยนะครับเขาสามารถใช้งานได้ยาวจริงแต่ต้องมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งนะครับเงื่อนไขอะไรอย่ารีดโหลดมากหมายความว่าเก็บไว้สำรองนะครับเวลาที่เราใช้ผสมผสานกับโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ให้เขาชาร์จมาบ้างเวลาหมดแสงก็ให้เขาใช้แค่ 20% พอครับวันถัดไปเขาจะชาร์จกลับแค่ 20% จะทำให้เขาไม่ร้อนและอายุการใช้งานเขาจะยาวนานเลยผมว่าแบตลิเธียมเนี่ยอยู่ได้เป็น10 ปีนะแบตแล็ปท็อปผมที่บ้านเนี่ยเอาจริงๆมา10 ปีจริงๆนะเพราะว่าคือเราเป็นช่างคอมไงแล้วเราใช้อยู่แล้วเราก็ซ่อมของคนอื่นอยู่เราก็จะสอบถามทุกคนเข้ามาว่าพฤติกรรมการใช้งานของพี่เป็นไงโอ้ยผมใช้งานข้างนอกตลอดเลยรีโหลดตลอด2 ปีแบตบวมเลยพวกโพลิเมอร์นะที่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์ที่เป็นแผ่นแบนๆบางคนก็โป่งจนทำให้เคสปะทุปะทะเลยนะครับแต่ผมคิดว่ามันทนนะแต่เราจะต้องรีโหลดแค่ 20% พอละสมมติว่าแบต100 แอมป์ใช้แค่20 แอมป์พอเอา20 แอมป์นั่นแหละมาใช้แค่1 ชั่วโมงพอแล้ววันต่อไปเดี๋ยวมันชาร์จกลับ20 แอมป์นะครับแบตก็จะไม่ร้อนผมว่าแบตอยู่ได้เป็น10 ปีนะถ้าลองไปบริหารจัดการแบตเตอรี่ตรงนี้ให้ดีแต่ผมเองเนี่ยนะครับผมรู้ว่าผมจะทำอะไรนะผมรู้แล้วจริงๆผมรู้ว่ามันจะสำเร็จด้วยแต่คือด้วยงานด้วยอะไรเนี่ยมันยังไม่ได้ทำออกมามากมายกายกองมหาศาลเพราะว่าเรารักในงานซ่อมไงตอนนี้ผมกำลังหาคำตอบในงานซ่อมอยู่คือเราจะต้องcover งานซ่อมเนี่ยเอาให้อยู่หมัดก่อนในทุกอุปกรณ์ที่เราเข้ามาเนี่ยเราจะต้องซ่อมให้ได้มากที่สุดนะครับผมคิดว่าการสร้างเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาแล้วเดี๋ยวเรามีเวลาแล้วค่อยโฟกัสกันเรื่องของการโซลาร์เซลล์ประหยัดพลังงานบ้านผมเดือนละ500นะครับตอนนี้ก็ยังแผนการก็ยังดำเนินอยู่เงิน500 บาทต่อเดือนค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้าเราประหยัดได้ถึง300 บาทต่อเดือนเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีเงินเก็บมากขึ้น12 3 36 3,000 กว่าบาท12 3 36ใช่ 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์300 วัตต์ได้1 แผ่นนะเห็นไหมพอเราประหยัดได้1 ปีเราก็จะมีเงินซื้อแผ่นเพิ่มอีก1 แผ่นเห็นไหมมันมีวิธีการบริหารจัดการมากมายนี่คือผมอินสปายไว้แต่ผมว่าแบตเตอรี่เนี่ยลิเธียมหรือจะเป็น LMC อะไรก็ได้ที่ผมเองไม่เชี่ยวชาญเรื่องแบตเตอรี่นะแต่ว่าผมก็ดู YouTube พี่ๆหลายท่านนะครับผมก็อันนี้ผมพูดตามเพื่อนพี่ๆเขานะแต่แบตลิเธียมเนี่ยผมรู้แน่นอนแหละนะครับแต่ LMC ฟอสเฟตลิเธียมไฟโฟอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยมีความรู้แต่ผมว่ามันไม่น่าจะเสียเร็วขนาดนั้นผมว่ามันเสียเร็วนะครับน่าจะเกิดจากการรีดโหลดโดยผิดเงื่อนไขนะครับจึงทำให้เวลามันชาร์จกลับมันร้อนเนี่ยนะครับมันชาร์จกลับมันร้อนมันก็เสื่อมไวแต่ถ้าใช้แค่ 20% เนี่ยนะครับพี่ว่ามันน่าจะใช้ได้เป็น10 ปีนะครับถ้า10 ปีเนี่ยถ้าเราซื้อมาเนี่ยเราใช้เป็น10 ปีเนี่ยผมว่ามันคุ้มนะก็หลักๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็เรื่องของตัวนี้นะครับเรื่องของการควบคุมไฟบ้าน220 โวลต์นะครับจะต้องควบคุมไฟแบตเตอรี่12 โวลต์เอาให้อยู่ก่อนค่อยไปเล่นควบคุมไฟบ้านเพราะว่าไฟบ้านเวลาผิดพลาดมาตุ้มแล้วก็เรื่องของถ้าเราจะใช้เงื่อนไขของแสงนะครับมาควบคุมการปิดเปิดไฟบ้านจะต้องควบคุมเสถียรด้วยสเตทควบคุมนะครับในคลิปนี้ก็จะมีบอกนะครับสเตทควบคุมก็ลองไปศึกษาดูคนดู400น้อยแต่ดีนะผมบอกเลยแล้วก็เรื่องของ LDR อันนี้คนดู 2,000 หรือไม่อาจจะรู้จากเรื่องนี้แล้วก็ไม่ดูเรื่องนั้นก็ได้ไม่ว่ากันนะครับก็แล้วแต่อันนี้จะเป็นเรื่องของ LDR นะครับ LDR เนี่ยจะมีการสาธิตเรื่องการควบคุมเสถียรด้วยถ้าเราใช้เงื่อนไขเกี่ยวกับของแรงดันเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดการปิดเปิดของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องควบคุมเสถียรด้วยเพราะว่าแรงดันเนี่ยมันจะเป็นนิสัยแบบนี้ทันทีเมื่อแรงจ่ายเนี่ยถูก
รีดโหลดนะครับแรงดันก็จะลดลงอยู่แล้วแต่เมื่อลดลงนะมาจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้เนี่ย MCU เนี่ยที่เราเขียนไว้จะหยุดการทำงานนะครับพอหยุดการทำงานมันไม่มีการกินกระแสแล้วแรงดันมันจะเด้งกลับนะครับตรงนี้แหละท่านจะต้องควบคุมเสถียรให้ดีถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยให้ปฏิเสธก็ปฏิเสธยาวไปเลยนะครับอย่าให้เปิดอีกจนกว่าเมื่อแรงดันจะพุ่งไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้คือถ้าอย่างเป็นแบตเตอรี่ระบบ12โวลต์เนี่ยก็ให้แรงดันวิ่งจนไปถึง 13.5 นะครับ 13.5 แล้ว1ชั่วโมงด้วยนะสมมุติว่าถ้า 13.5 แค่1วิก็ไม่ได้นะไม่ได้ต้อง 13.5 สัก1ชั่วโมงไหมถ้า 13.5 แล้วมันอยู่ได้ 13.5 เนี่ยเรียลไทม์ไปจนถึง1ชั่วโมงเนี่ยค่อยให้เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านี่เราเรียกว่าการบริหารจัดการพลังงานนะครับหรือแบตเตอรี่แมเนจเมนต์เป็นพื้นฐานเลยนะครับเป็นพื้นฐานจริงๆไปต่อยอดทำได้เยอะมากนะครับการควบคุมเสถียรก็ทำแบบนี้ ในจริงๆก็ทำแบบนี้นะพวกคนที่เขาเขียน MCU มาก็เขียนหลักการนี้เลยนะครับทำไมผมรู้นะครับผมไม่ได้เป็นคนเขียนนะครับผมเป็นคนจินตนาการนะครับผมเขียนโปรแกรมตอบสนองความต้องการของผมนะครับพอดีมันไปโป้เช็คกับใครก็ไม่รู้นะครับก็อาจจะไปโป้เช็คกับพวกที่เขียนโปรแกรมผลิตระบบต่ำตัดอะไรเงี้ยนะครับมันก็เข้ากันได้นะครับไม่เป็นไรนะครับมันขออะไรก็ตามนะครับอะไรก็ตามที่เราใช้งานได้อะไรก็ตามที่เราเขียนแล้วมันตอบโจทย์นะครับสามารถขับพลังงานได้สูงสามารถรักษาเสถียรภาพ PLC ได้สามารถสวิตช์สัญญาณนะครับระบบไหนก็ได้ขอให้มันสูญเสียน้อยที่สุดจัดการพลังงานได้ที่สุดแล้วก็คุ้มค่ากับฮาร์ดแวร์ที่ลงทุนไปได้นานที่สุดประหยัดตังค์ในกระเป๋ามากที่สุดผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับในแบบของเรานะเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะศึกษาด้วยระบบอะไรก็ตามนะครับก็ขอให้ตั้งใจนะครับผมเองก็ศึกษาไปในทิศทางของผมนะแต่ว่าบางทีผมก็แชร์ไอเดียออกมานะนึกออกไหมมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะแชร์มาทั้งหมดเพราะถ้าแชร์มาทั้งหมดเลยเนี่ยท่านก็คงจะไม่ไปดูคนอื่นก็คือเขาเรียกว่าอะไรถือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับคนนี้บ้างคนนี้นิดคนนี้หน่อยคนนี้สอนเรื่องการตั้งค่าอินเวอร์เตอร์คนนี้รีวิวการซ่อมคนนี้ลงรายละเอียดทรานซิสเตอร์คนนี้สอนเครื่องเชื่อมคนนี้สอนอะไรPLC คนนี้สอนคนที่ทำอินเวอร์เตอร์ขายคนนี้พยายามจะทำอินเวอร์เตอร์ขายคนนี้เปิดคอร์สคนละนิดคนละหน่อยนะครับผสมผสานกันมันก็ลงตัวนะครับในโลกของอิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าทุกคนในสังคมเนี่ยนะครับจะมีความสำคัญเท่าเทียมกันนะครับเปรียบเสมือนกับตัวต้านทานที่อยู่หน้าขาเกตของมอสเฟตขาดแค่นิดเดียวยืดแค่นิดเดียวไม่เท่าเพื่อนมอสเฟตระเบิดตุ้มทุกอย่างทำงานไม่ได้ก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นพยายามศึกษาให้ครอบคลุมนะครับให้ตอบโจทย์การใช้งานของเรานะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ